A few moments later. เฮ้ยหามาทุกห้องแล้วก็ไม่เจอฮัลโหลเธอรู้เปล่าโน้ตบุ๊กเราหายเนี่ย หามาทุกห้องแล้วก็หาไม่เจอเฮ้ยเดี๋ยวเราไปหาแล้วกันนะเธอ โอเคเนี่ยโน้ตบุ๊กเราโดนขโมย ไม่รู้จะทำยังไงดี มีวิธีไหม เธอลองทำมันนั่นดูแลอะไรว่าสัญญาณการขโมยภายในบ้านเธอรู้จักไหม ใช่ แล้วมันต้องทำยังไงอ่ะเนี่ย อันดับแรกเลยนะเราต้องมารู้จักอุปกรณ์ก่อน อันดับแรกก็คือเลเซอร์ อันดับที่สองก็คือตัวต้านทานเบนรู้จักหรือเปล่า อ๋อตัวต้านทานเนี่ยจะมีคุณสมบัติในการลดกระแสและแรงดันไฟฟ้า โดยจะลดทั้งแรงดันไฟฟ้ากระแสตรง และลดแรงดันไฟฟ้ากระแสสลับอีกด้วย แล้วเบนรู้จักตัวบัสเซอร์หรือเปล่า ไม่นะ มันคืออะไรเหรอ เราจะอธิบายให้ฟังนะว่าบัสเซอร์ก็คือวงจรที่มีความถี่อยู่ภายในตัว เมื่อป้อนความดันเข้าไปเนี่ยสามารถกำเนิดเสียงออกมาได้แล้วเบนรู้จัก LDR หรือเปล่า อ๋อLDR เนี่ยคือตัวต้านทานที่ปรับค่าตามแสง โดยมันเนี่ยจะสามารถเปลี่ยนเป็นตัวนำไฟฟ้าได้ เมื่อแสงมาตกกระทบ แล้วเบนรู้จักทรานซิสเตอร์หรือเปล่า ไม่รู้อ่ะเราช่วยอธิบายหน่อยได้ไหม ได้ทรานซิสเตอร์นี่ก็คือเป็นอุปกรณ์สารกึ่งตัวนำที่มีคุณสมบัติขยายหรือสลับสัญญาณไฟฟ้าได้ และสุดท้ายก็คือเป็นแบตเตอรี่ 9 โวลต์นั่นเอง และหลักการต่อไปเนี่ยจะให้เมย์เนี่ยเป็นคนอธิบายให้เบนเนี่ยเข้าใจมากยิ่งขึ้น พี่นาบินเดี๋ยวเราจะอธิบายหลักการของLaser Light Security Alarm ให้ฟัง โดยหลักการทำงานของเครื่องนี้เนี่ยก็จะเกิดขึ้นเมื่อมีแสงเนี่ยมาตกกระทบผ่าน LDR ซึ่งเมื่อมีแสงเนี่ยมาตกกระทบผ่าน LDR เนี่ยก็จะทำให้ค่าความต้านทานและแรงดันตกค่อมเนี่ยมีค่าน้อยลงทำให้ตัวทรานซิสเตอร์เนี่ยไม่สามารถนำกระแสไฟฟ้าไหลเข้าไปสู่ในตัวบัสเซอร์ได้ แต่ถ้าเกิดสมมติว่าไม่มีแสงเนี่ยไปกระทบตัว LDR ก็จะทำให้ค่าแรงดันเนี่ยและค่าความต้านทานเนี่ยมีค่ามากขึ้นทำให้ตัวทรานซิสเตอร์เนี่ยนำกระแสไฟฟ้าไปสู่ตัวบัสเซอร์ได้ 6.5 hours later. A few inches later. A few moments later. นั่งนิ่งๆครับนิ่งๆครับ นี่แหละค่ะโจรคุณตำรวจต้องจับมันค่ะจับมันโอ้ ครับพี่เราจะเห็นด้วย นี่แหละค่ะ นี่ของฉันค่ะนี่อันเนี้ยค่ะ ก็สำหรับตัวอุปกรณ์ที่ต่อเสร็จแล้วเนี่ยเราจะมาดูกันว่าอันไหนคือตัวไหนกันบ้างนะครับเรามาดูกันที่ตัวแรกเลยก็คือตัวจ่ายไฟของอุปกรณ์นี้ก็คือแบตเตอรี่ 9 โวลต์ครับโดยอุปกรณ์ที่ใช้ต่อก็จะเป็นสายไฟซึ่งต่ออยู่ข้างหลังแล้วก็ใช้บัตรกีต่อเชื่อมไว้บนแผ่นบอร์ดที่เราได้เตรียมไว้นะครับทีนี้ตัวอุปกรณ์ทั้งหมดเนี่ยก็จะมีตัวต้านทานขนาด 2.2K แล้วก็ตัวทรานซิสเตอร์ซึ่งเป็นตัวที่ไว้แยกกระแสอันนี้ก็คือตัวต้านทานที่ไวต่อแสงนะครับก็คือถ้าเกิดมีแสงมาตกกระทบก็จะทำให้กระแสไม่ไหลไปที่บัสเซอร์แต่ถ้าเกิดแสงไม่ตกกระทบเนี่ยก็กระแสตัวทรานซิสเตอร์เนี่ยก็จะดึงกระแสไปที่บัสเซอร์ทำให้บัสเซอร์ดังได้นะครับอันนี้ก็คือตัวบัสเซอร์อันนี้ก็คือสายไฟกับตัวที่ใช้เชื่อมกับตัวแบตเตอรี่ 9 โวลต์นะครับซึ่งหลักการทำงานของบัสเซอร์เนี่ยข้างในเนี่ยมันจะมีขดลวดที่จะพันอยู่ซึ่งเป็นตัวเหนี่ยวนำเมื่อมีกระแสที่ไหลจากแบตเตอรี่นะครับไหลเข้าไปในตัวบัสเซอร์ตัวขดลวดเนี่ยจะทำหน้าที่เป็นเหมือนแม่เหล็กดึงตัวแผ่นที่มาแผ่นที่เคาะเสียงครับมากระทบกับตัวแผ่นเสียงซึ่งทำให้เกิดเสียงเคาะหลายๆทีเมื่อดึงมาเคาะกับแผ่นเสียงตรงนั้นเนี่ยก็จะเกิดการจ่ายไฟไหลกลับไปที่ขาอีกตัวหนึ่งของบัสเซอร์ซึ่งขาอีกตัวเนี่ยจะเป็นตัวสายดินซึ่งทำให้กระแสเนี่ยไหลออกทำให้ตัวเหนี่ยวนำตรงนั้นเนี่ยมันจะแยกออกจากกันทำอย่างเงี้ยหลายๆครั้งซ้ำๆกันจึงเกิดเป็นเสียงเคาะหลายๆครั้ง
ต่อๆกันแบบติดๆแต่ด้วยความถี่ที่มันสูงมากๆเลยได้ยินเสียงตีดยาวไปนะครับ อันนี้ก็คือหลักการทำงานของบัสเซอร์ครับ ค่ะ จะมาพูดถึงโปสเตอร์เรื่อง Quadrupole Magnet นะคะ Quadrupole Magnet หรือ Q Magnet เป็นแม่เหล็กที่ประกอบด้วยแม่เหล็ก 4 กลุ่ม ออกมาวางเพื่อขยายตัวในระนาบหลายขั้วของสนาม ซึ่งจะใช้ประโยชน์ก็คือด้านการสร้างสนามแม่เหล็กขนาดใหญ่นะคะกับระยะทางรัศมีตามแกนยาว ซึ่งมักจะถูกใช้ในลำแสงอนุภาคค่ะ ในการสร้างแม่เหล็กควอดูโพลนะคะอย่างง่ายก็คือ เราจะทำการนำแม่เหล็ก2แท่งที่เหมือนกัน เอามาวางขนานกันตามรูปแบบของขั้วโลกเหนือกับขั้วโลกใต้ค่ะ ในการออกแบบพอดพอนะคะก็คือจะใช้แม่เหล็ก4แท่งนะคะ โดยแม่เหล็กขั้วเหนือ2แท่งนะคะ วางตรงข้ามกัน แม่เหล็กขั้วใต้2แท่งนะคะ วางตรงข้ามกัน โดยนะคะมันจะถูกดึงดูดโดยกระแสไฟฟ้าขนาดใหญ่ในขดลวดของท่อนะคะ ที่พันรอบเสานั่นเองค่ะ ต่อมานะคะก็สำหรับควอดูโพลในเครื่องเร่งอนุภาคนะคะ ที่มีพลังงานสูงเนี่ยระยะแม่เหล็กก็จะมีค่ามากกว่าแรงโลลินซึ่งจากสมการของแรงโลลินคือ F เท่ากับ Q คูณอยู่กับ E บวกกับ V cross B ก็จะทำให้การหักเหของแม่เหล็กเนี่ยมีค่ามากกว่าการหักเหทางไฟฟ้าสถิต ซึ่งจะทำให้เกิดการโค้งงอของลำแสงประจุค่ะ เป็นรูปที่แสดงสนามแม่เหล็กอย่างง่าย โดยที่ใช้เกณฑ์4เกณฑ์นะครับ โดยเส้นสีแดงเนี่ยก็จะเป็นเส้นที่แสดงทิศทางของสนามแม่เหล็ก ส่วนตัว F เนี่ยเส้นสีน้ำเงินก็คือทิศทางที่แสดงทิศทางของแรงโรลลินฟอร์สนะครับ โดยจะใช้ตามกฎมือขวา ซึ่งประจุที่เป็นใช้ในการทดสอบจะเป็นประจุบวก โดยพุ่งเข้าหาระนาบก็คือทิศทาง V ไปทางพุ่งตรงอย่างนี้ แล้วเราก็หันนิ้วทั้ง4เนี่ยให้ตรงกับตัวอักษร B อันนั้นก็จะแสดงนิ้วโป้งเนี่ยก็จะเป็นแสดงทิศทางของโรลลินฟอร์สตามรูปได้เลยครับ ทั้ง4ด้านก็จะออกมาทิศทางที่แตกต่างกัน Quadrupole Magnet เป็นแท่งแม่เหล็ก4ขั้วซึ่งเส้นแรงแม่เหล็กที่พุ่งออกมาจากแท่งแม่เหล็กเนี่ยจะหักล้างกันพอดี จุดกลางตรงนั้นเรียกว่า vacuum chamber ซึ่ง vacuum chamber เนี่ยถ้ามีประจุห่างมากเท่าไหร่จะทำให้แรงโลเรนต์เนี่ยมีค่ามากขึ้นเท่านั้น Quadrupole เนี่ยจึงทำหน้าที่เสมือนเลนส์ที่โฟกัสลำอิเล็กตรอน